พายุลูกใหม่ได้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้และกำลังมุ่งหน้าเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วค่ะสำหรับพายุลูกนี้นะคะเป็นพายุโซนร้อนแล้วในเวลานี้ชื่อว่าคาจิกิเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะหมายถึงปลาทะเลที่มีสีสันสวยงามนะคะเจ้าปลาทะเลตัวนี้ค่ะกำลังเดินทางมุ่งหน้ามาทางตะวันตกค่อนไปทางเหนือจากเส้นทางพายุที่มีการคาดการไว้นี่เป็นภาพจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะในช่วงเย็นของวันที่